ข้อคิดคติธรรมที่ 2,690 โดยรองศาสตราจารย์ดร.พระธรรมวชิรธีรคุณ บัณฑิตกล่าวสอนไว้ว่า ทุกคนล้วนมีอดีตไม่ว่าดีหรือไม่ดี ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด ทุกอย่างมันคือบทเรียนเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่เราสามารถทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ปัจจุบันดีอนาคตก็ดีตาม Commentary and morale. The graduate said that everyone has a past, good or bad. No one never makes mistakes. Everything is a lesson. We can't go back in the past, but we can do our best in the present. The present is good, and the future will be good accordingly.